สวัสดีทุกคนให้ทายว่าวันนี้เราจะไปไหนกันแน่นอนทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วปะเพราะว่าอ่านชื่อคลิปมาแล้วไงวันนี้เราก็จะไป Sea Life Ocean World กันเย้นี่วันนี้เราก็มาในธีมสีน้ำเงินนะเพื่อให้เข้ากับธีมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเลอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่าจะมีสีน้ำเงินบนเสื้ออันน้อยนิดก็ตามแต่ว่ากางเกงเรานั้นสีน้ำเงินนะดูกางเกงสีน้ำเงินจ้าโอเคทุกคนแล้วเจอกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะทุกคนเราก็เดินทางด้วยรถเมล์สาย63จากแยกท่าน้ำนนท์นะแล้วก็ไปลงที่ BTS ลาดพร้าวแล้วเราก็เดินไปต่อรถเมล์ที่ Union Mall เพื่อที่จะไปท่าเรือวัดศรีบุญเรืองแล้วเราก็นั่งเรือจากวัดศรีบุญเรืองเนี่ยไปลงที่ประตูน้ำพอไปลงที่ประตูน้ำแล้วเราก็เดินต่อไปที่สยามพารากอนเลยใครที่จะเดินทางแบบเราเนี่ยอย่าหาทำนะเพราะว่ามันใช้เวลานานใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงเลยคือใจจริงเราก็แค่ตั้งใจอยากจะมานั่งเรือแหละก็เลยแบบเดินทางแบบนี้ถ้าใครจะไปซีไลฟ์เราแนะนำว่าให้นั่งรถไฟฟ้าไปลงที่สยามนะเพราะว่ามันจะสะดวกกว่ารถไม่ติดด้วยหรือถ้าใครจะนั่งรถเมล์เราก็จะขึ้นสายรถเมล์ที่ผ่านสยามพารากอนให้นะแล้วลงที่สยามพารากอนนะทุกคนทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Sea Life เรียบร้อยแล้วโอเคเราไปเริ่มการผจญภัยของเราเลยคนเยอะอยู่นะขณะมาวันธรรมดานะเนี่ยอันนี้ก็เป็นโชว์ให้อาหารสัตว์เขาก็จะมีให้อาหารสัตว์เป็นช่วงๆนะทุกคนป่าเข้าไปข้างในกันเลยทุกคนน่ารักเนอะหมายถึงตัวข้างหลังอะอันนี้คือน้องน่าจะนอนหลับอยู่นะเพิ่งเคยเห็นปลาหลับเป็นครั้งแรกเลยตัวใหญ่อะน่ากินจังรู้สึกว่าตู้นี้น่าจะตัวใหญ่กว่าตู้เมื่อกี้นะใหญ่มากที่เห็นจุดแดงๆนั่นไม่ใช่กระสือใต้ทะเลหรือว่าปืนเลเซอร์นะแต่เป็นไฟกล้องต่างหากตู้นี้ก็เป็นม้าน้ำกับปลาไม้จิ้มฟันจระเข้นะไม่เข้าใจทำไมถึงเรียกว่าไม้จิ้มฟันจระเข้อะเป็นไม้จิ้มฟันอย่างอื่นไม่ได้หรอปลาไหลหมาป่าที่แอบอยู่ในกระโถนแล้วก็ตัวนี้ที่แอบอยู่ใต้โขดหินเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะอันนี้ก็เป็นปลาข้าวเม่าน้ำลึกนะทุกคนที่นี่ก็จะอยู่ชั้นใต้ดินของสยามพารากอนนะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มเข้าชมรอบสุดท้ายตอน 1 ทุ่มนะแล้วก็เปิดทุกวันนะจ๊ะเฮ้ยมารอบนี้น้องเดินอ่ะน้องไม่ได้อยู่นิ่งๆเหมือนรอบก่อนอ่ะป้ายบอกว่าเป็นกุ้งเต้นแต่ไม่เห็นเต้นเลยหรือว่าต้องรอให้เปิดเพลงก่อนโอเคเพลงมาอุ๊ยพอเปิดเพลงแล้วน้องเต้นแล้วนิดนึงอ่ะ
อบแทงนี้มากที่สุดแหละกระจกใสมากน้ำก็ใสแสงก็ดีให้อารมณ์เหมือนอยู่ใต้ทะเลจริงๆเลยตู้เนี่ยดูตาน้องดีน่ารักมากเลยไม่แน่ใจว่าเป็นตาหรือเปล่าไปโซนต่อไปกันน้องจะออกมาเดินเล่นทำตัวโดดเด่นแบบนี้ไม่ได้นะมีท่อแบบนี้เชื่อมต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้มดเดินไปอีกตู้หนึ่งได้ด้วยนะมดเนี่ยจะมี2ตู้ก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นไอเดียดีเนาะแล้วข้างๆตู้มดเนี่ยก็มีตู้กบด้วยนะคือแบบถ้ามดหิวก็คือแบบไปกินกบได้เลยอะหน้าเหมือนเธอเลยจะใครล่ะก็เธอนั่นแหละที่ดูคลิปนี้อยู่อันนี้ก็เป็นแมลงสาบโชคดีนะที่มันไม่มีปีกพ่นน้ำโชว์หน่อยอันนี้คือโครงกระดูกจระเข้ปะตัวยังใหญ่เลยน้องเต่าน่ากลัวกลัวหน้าเขาเพิ่งให้อาหารน้องเลยมามุงกันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็เป็นโซนใหม่นะโซนป่าเขาเพิ่งเอามาลงแหละเพราะว่ามาครั้งก่อนก็ยังไม่เห็นมีเลยสวยดีนะนี่แหละไฮไลท์เลยตั้งใจมาดูน้องนาคโดยเฉพาะเลยรอบนี้น้องออกมาโชว์ตัวบ่อยมากทำให้ถ่ายได้ช็อตดีๆหลายช็อตเลยน่ารักเนอะอยากเลี้ยงบ้างจังเลยอ่ะตู้นี้เธอได้สังเกตดูนะปลาแต่ละตัวนะห่างจะแบบขาดหลายตัวเลยน่าสงสารน่ะคงกัดกันเองบ่อยแน่ๆเลยเนี่ยตู้เนี้ยน้องยิ้มอ่ะน้องแวะมาเล่นกับกล้องบ่อยมากเลยน่ารักสุดๆอ่ะสาบานว่านั่นนอนคงไม่ได้ตายจริงๆใช่ไหมอ่ะน้องมายืนโชว์ตัวหลายตัวเลยน่ารักจังไปดูอุโมงค์ใต้น้ำกันอยากดำน้ำแบบนี้บ้างจังแต่ว่าไม่มีใครถ่ายให้อ่ะโหฝูงปลามาได้จังหวะมากอ่ะสวยงามน้ำจิ้มซีฟู้ดในมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ยส่วนฉันก็ตั้งกล้องถ่ายตัวเองวนไปทุกคนอันนี้ก็เป็นราคาค่าเข้ารายปีนะรายละเอียดก็ตามนี้เลยส่วนค่าเข้ารายครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทแล้วแต่โปรโมชั่นเลยตอนนี้เราก็กำลังเดินไปดูเครื่องทำหิมะจำลองนะอยากจะรู้ว่ามันจะเหมือนจริงหรือเปล่าก็เหมือนอยู่นะเห็นคนมาถ่ายรูปเยอะเลยเราก็แอบแวบมาเล่นเกมกับเด็กผลสุดท้ายเราก็แพ้ทุกคนเราก็ถึงทางออกแล้วเดี๋ยวรอบนี้เราจะถ่ายสูงของฝาให้ดูรอบก่อนไม่ได้ถ่ายรอบนี้เราไม่มีทางพลาดแน่นอนเพราะเรามีแบบสำรองมาด้วย
ดูสิน้องทำหน้าโหดเหมือนโกรธที่ฉันไม่ซื้อน่ารักอ่ะอยากได้ อันนี้ก็น่ารัก ทุกคนเราคงต้องจากลากันแล้วแหละ บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอนะ โอเคแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย